สวัสดีค่ะวันนี้เรามีสูตรปลากระพงราดพริก3 รสมาฝากกันค่ะสูตรนี้รสชาติระดับภัตตาคารเลยนะคะทีเด็ดจะอยู่ที่น้ำซอสเลยค่ะใครได้ทำตามรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพื่อนๆคนไหนที่จะนำสูตรนี้ไปทำขายสามารถปรับเปลี่ยนไปใช้ปลานิลได้เลยนะคะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะในคลิปวิดีโอวันนี้เราจะใช้เป็นปลากระพงนะคะพอดีเรามีปลากระพงจากช่อง PK Fishing ค่ะช่องของลูกชายฝากด้วยนะคะเราจะใช้ปลากระพงสดๆบ้างให้สวยแล้วก็นำมาคลุกกับแป้งทอดกรอบบางๆนะคะเทคนิคนี้จะทำให้ปลาของเรากรอบนานค่ะแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะลืมบอกไปค่ะเราต้องโรยเกลือนิดหน่อยลงไปก่อนนะคะก่อนที่จะโรยแป้งค่ะช่วงนี้เราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนรอไว้ก่อนเลยค่ะเราโรยเกลือในน้ำมันลงไปประมาณ1 ช้อนชานะคะปลาที่เราทอดจะได้ไม่ติดกระทะค่ะและน้ำมันต้องร้อนก่อนเราจึงจะนำปลาลงทอดค่ะเราจะทอดด้วยไฟกลางค่อนแรงจนผิวของปลาเป็นสีเหลืองสวยก่อนนะคะแล้วเราค่อยปรับปลาค่ะเห็นไหมคะเทคนิคแค่นี้จะทำให้ปลาทอดของเราสวยเลยค่ะเราจะใช้เวลาทอดสักพักให้มั่นใจว่าปลาสุกดีแล้วนะคะนำขึ้นเสด็จน้ำมันได้เลยค่ะเราได้ปลาทอดสวยๆแล้วทีนี้เราไปเตรียมทำซอส3 รสกันค่ะเราจะใช้กระเทียมจีนนะคะ50 กรัมค่ะตามด้วยพริกจินดาสีแดงสีเขียวรวมกันนะคะ60 กรัมนำมาตำแค่พอหยาบๆนะคะตำแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปลงกระทะผัดให้หอมก่อนนะคะใส่น้ำมันแค่เพียงเล็กน้อยก็พอค่ะเราจะผัดจนพริกกับกระเทียมมีกลิ่นหอมก่อนนะคะแล้วค่อยปรุงรสชาติกันค่ะพริกกับกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกเข้มข้นลงไป5 ช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยน้ำปลาค่ะน้ำปลาเราใช้เป็นของทิพรสนะคะใส่ลงไป4 ช้อนโต๊ะประมาณ40 ml และตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ6 ช้อนโต๊ะก็คือ100 กรัมนะคะการใช้น้ำตาลมะพร้าวจะทำให้รสชาติออกนวลๆแบบภัตตาคารเลยค่ะแล้วเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้เราก็จะล้างถ้วยน้ำมะขามเปียกค่ะใส่รวมลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายดีค่ะแล้วใช้เวลาสักพักนะคะเคี่ยวให้น้ำซอสเหนียวข้นเลยค่ะเราจะเพิ่มเติมความอร่อยนัวด้วยผงปรุงรสรสดีนะคะ2 ช้อนชาค่ะผัดให้น้ำซอสของเรามีความข้นหนืดเงาสวยแบบนี้ก็ได้แล้วค่ะอย่างที่บอกนะคะทีเด็ดอยู่ที่ซอสค่ะผัดพริกกับกระเทียมให้หอมฉุนแล้วปรุงรสด้วย3 รสชาติหลักหวานได้จากน้ำตาลเค็มได้จากน้ำปลาและความเปรี้ยวได้จากน้ำส้มมะขามเคี่ยวให้มีความเหนียวข้นหนืดแบบนี้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูปลากระพงทอดราดพริก3 รสเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะเป็นอีก1 เมนูที่นำเสนอเลยค่ะเพื่อนๆจะไปทำเลี้ยงแขกทำงานบุญหรือว่าทำขายรับรองรสชาตินี้ไม่อายใครแน่นอนค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะมีอาหารทำขายและทำกินเองอีกหลายสูตรเลยค่ะที่นำเสนอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะลูกจ่ายให้ลูกนี่ตรงนี้เป็นชัดเลย